มาทำอะไรกันวันนี้นะคะเราจะมาร่องเรือชมบรรยากาศนะคะ ตรงระแวกว่าโซนดินส่วนของเราเป็นอย่างไรบ้างเอาข้าวรูเล็กเลยไม่เอาข้าวรูใหญ่วันนี้นะคะเรามาล่องเรือนะคะโซนริมสวนนะคะใช่เป็นท่าเรือใกล้ๆกับร้านตอกแตกนะคะใช่เราจะเปิดวันนี้ตอกแตกก็จะพามานั่งชมบรรยากาศสวนนะคะใช่ค่ะว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเป็นยังไงแล้วก็เย็นมากอะมันใช่มากเถอะเย็นจริงๆนะเนี่ยเย็นมากเลยสัมผัสได้เลยคืออีก3 เดือนเธออีก3แบบพลังงานบางอย่างคุณแม่เหมือนกับแท่นองค์ประทับเลยนี่ฉันว่านะคือแย่งกันพูดเธอตอนนี้แย่งกันพูดบรรยากาศดีเวอร์เธอไปบ้ายหน่อยเร็วข้างหลังไปบ้ายหน่อยนี่นะคะตอกแตกแม่พิมพ์ใจนะคะคุณหมอนะคะแล้วก็พี่ตุ๊กค่ะใช่ค่ะวันนี้เรือเร็วมากเลยอะถึงจะอ้วนแต่นางก็แรงดีนะมึงบอกเลยว่าเวลานางพายอ่ะนี่นางพายแย่งกันพูดสุดพลังเดี๋ยวก่อนต้องให้นางทำแบบอะไรบึ้ดจำบึ้ดมันเลิศมากบึ้ดจำบึ้ดนี่เรากำลังจะไปเมืองละโวใช่ไหมแล้วเป็นอเจ้าใช่ไหมอเจ้าค่ะอันนี้ไม่ใช่เจ้าใช่ไหมคนที่พายเนี่ยระวังเข้าโค้งกับเข้าโค้งให้ดูเข้าโค้งเรามีหน้าที่โอ้ดูเห็นไหมดูการพายเรือซะก่อนจะคัดเรืออุ้ยทำไมเธอเลิศอย่างนี้เธอพายเรือเก่งมากเลยอ่ะใช่มันมีบ้านเขาติดคลองไงแกกูไม่เคยพายเรือแกกูเคยแต่ลงเรือเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้าบ้างนะคะแม่เดี๋ยวโฆษณาก่อนที่เราจะเปิดประเด็นนั้นล่องเรือตรงนี้เราจะเปิดประเด็นนะเราก็จะเปิดประมาณกันยาไตรมาสที่4ของปีอุ้ยมีไตรมาสเลยลดกำนวนผลผลิตผลกำไรอ่ะกำไรเป็นไตรมาสเพราะเราจะไม่คิดเป็นวันแล้วไม่คิดเป็นเดือนเพราะเราไม่ใช่แม่ค้าเราเป็นนักธุรกิจค่ะเด็ดมากแม่ค้าคือการที่ว่าเราเนี่ยต้องออกไปนั่งเฝ้าร้านทุกวันป้าเพียรโผล่หน้ามาหน่อยป้าเพียรแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นธุรกิจเนี่ยหมายังมาด้วยเธอเมื่อกี้น่าจะอีเปียกปูนมาด้วยเนาะเมื่อกี้มันไม่ขึ้นไม่ถูกการไม่ถูกกันนี่ก็เป็นลานจอดรถทีนี้ก็เป็นลานจอดรถค่ะวิรถมากเดาใช่จะไปโผล่ตลาดน้ำใช่เนี่ยเดี๋ยวพอเราเลี้ยวซ้ายอีกโค้งหนึ่งก็จะไปโผล่ตรงตลาดน้ำพอดีเลยนะคะใช่ค่ะถูกค่ะแต่อันนี้เป็นเส้นทางเป็ดตัวเดิมอยู่ที่เดิมอ่ะพี่ตุ๊กอะไรนะวันนั้นมากับพี่ตุ๊กนะคะเป็ดตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะคะผ่านแป๊บเดียวเดี๋ยวเวลากลับไม่กลับทางนี้มึงหรือชีนี่เราแอบเป็ดน่ารักจังเลยอ่ะตัวเดิมอ่ะเมื่อก่อนมันมีตั้งเยอะนะมันไปไหนหมดไม่ถ่ายทุ่งไปข้างหน้าถ่ายแบบข้างหน้าว่าเรากำลังจะออกไปที่ตลาดใช่จะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมสวนนะคะบึ้ดจำบึ้ดโรยที่ตาลนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำปลาเจต่อนะคะแล้วก็สนับสนุนโดยนะคะตะโก้แม่พิมพ์ใจตะโก้นะคะก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยก็มีตัวแปรแม่909เลยป้าทำไมกระไข่เยอะขนาดนี้ล่ะแม่ไข่เยอะไปป้าพี่ตุ๊กเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปนี่คือตลาดน้ำนะคะไปไหนกันเลยคะมาชมบรรยากาศริมคลองนี่ก็จะไปไม่ได้มาทางเดียวกันเหรอคะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นตลาดน้ำนะคะกลางแล้วค่ะอันนี้เป็นโซนกันตะโก้ค่ะโผล่มาจะเจอตะโก้มันเจอตรงไหนมืดก็มืดเดี๋ยวไม่ป้ายก็ยังไม่เจอค่ะโผล่มาจะเป็นร้านตะโก้นะคะร้านตะโก้จ้าอันนี้จะเป็นเรียกว่าตลาดน้ำโซนกลางของเรานะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศริมคลอง2 ฝั่งสวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้ขายค่ะวันอังคารหยุดค่ะวันพระด้วยค่ะหยุดค่ะไลฟ์สดคือเอาเราไม่ใช่หรอกค่ะขายตอนที่พูดจาดูดีมากอันนี้จะเป็นพ่อขายไหมคะสวัสดีค่ะขายดีไหมคะที่รักไม่ได้ขายดีขายกุ้งจ้ะขอเบอร์หน่อยผู้ชายบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ2 ฝั่งคลองนะคะอันนี้พ่อขายไม่ค้าปิดแล้วนะคะเรามาไลฟ์สดกันว่าตลาดน้ำคลองรัฐประยุกต์ของเรามีอะไรบ้างนะคะแม่ถูกไหมแต่ช่วงเย็นนี่บรรยากาศดีมากเย็นบรรยากาศดีมากแกชีไม่ร้อนไงไม่ร้อนแกเราเลิศอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะหมายังอันนี้คนก็วิ่งหมาก็วิ่งแมวก็วิ่งกูเลิศมากเลยตอนนี้หมาก็วิ่งเขาตกใจแกหมาตกใจนะอันนี้อยู่ในตลาดน้ำนะคะสวัสดีครับพี่แตนสวัสดีค่ะพี่แตนพี่เฮียช่างสวัสดีค่ะมาล่องเรือชมบรรยากาศเราทุกคนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะรักทุกคนจุ๊บจุ๊บนะคะ เราก็จะเดินทางมาถึงอันนี้จะเป็นโซนกลางแล้วก็ใต้สะพานนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนค่ะรักเด็ก เอ ค่ะ อค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ สมัยหน้าค่ะสมัยหน้า นะคะ ตอนนี้พวกใครนะคะเริ่มจะปิดกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใต้สะพานนะคะ ส ที่ อง เดิน ค่ะรักเด็กลูกรักเด็ก อันนี้ทีนี้นางงามธิดาช้างนะคะธิดาช้างปีเดียวได้ปีแรก จังหวัดตราด จังหวัดตราด ที่ราช้างมันจังหวัดตราด อุ้ยมันเลิศนะเธอมันใช่เลยอ่ะสาวลำตะคอง จัดลำตะคอง สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโซน2นะแม่เนาะ ใช่โซนสอง นะคะคุณป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี ใส่แว่นแล้วความจริง เนี่ยค่ะคุณป้าบรรยากาศน่ารักนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีมาลงเรือเร็วมาอันนี้บ้านดิมก่อนสวัสดีค่ะไปเลยโอ้ น้ำก่อนนะดิจ้า เจ๊เถิงค่ะ มีบริการนั่งเรือนะคะ บริการนักท่องเที่ยวนะราคาเป็นราคายุติธรรมนะคะ ราคาแวลูที่นี่ค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะบ้านริมสวนนะคะ ช่วงนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กค่ะผู้พายเรือนะคะ นี่แล้วก็พี่ตาด้วยพี่ตาหันหน้า ด้ มา หน้าค่ะพี่ตาอย่าให้นางหันมามันกระเดื่องเรือมันเลิศมากนะป้าอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะลมเย็น อยากมีบ้านอย่างนี้จังเลยเนาะ ตรงนี้มันเหมือนยังมีปอด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งจีบกันหรือเปล่าวะผู้ชายคนนี้เจอกันอยู่ซอย2เมื่อคืนนี้ป้าผู้ชายคนนี้เจอกันอยู่ซอย2ฉันรอเล่นมานะคะแม่โฆษณาหน่อยค่ะแม่ อุ้ยนี่ชอบแบบนี้มากเลยอ่ะก็มีศาลาริมน้ำอ่ะ พระอาทิตย์ไลท์ค่ะแม่ พระอาทิตย์ไลท์ช่อง เดี๋ยวแม่ แล้วก็อาบน้ำตรงนี้นะคะ หัดจำบ้างก็คือออกรายการก็จำไม่ค่อยได้ไม่หัดจำบ้างนะคะแม่เอาพระอาทิตย์ไลท์เอาโฆษณาไปแม่ คือแม่เนี่ยเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ อ๋อ เกิดไทยตั้งแต่เกิด เป็นโตที่อังกฤษ กลับมาภาษาไทยก็พูด เดี๋ยวเอารายการพระอาทิตย์ไลท์ก่อนพระอาทิตย์ไลท์พรุ่งนี้บ่าย2แม่ พระอาทิตย์ไลท์ เวลากี่โมง เขาบอกว่าประมาณบ่าย2ค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะ ติดตามได้เดี๋ยวต่อแชร์ให้ดูค่ะ ค่ะ มีเป็นกู้ภัย แถวนี้นะคะเป็น ชาวบ้านเขามองหมดเลยมึง เป็นป่ากล้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ อัน ว่า นี้บรรยากาศบ้านริมคลองนะคะ ใช่ มาเชิญชม บ้านริ ว่าม ตลาด คลอง น้ำคลองแล้วเมนูของเรามีอะไรบ้างนะคะพ่อพาอะไรนะสวัสดีค่ะสวัสดีฮัลโหลหน้าตาเหมือนผัวเก่าเลยหัวเก่าคนนี้รักเกียรติ ยากูมาแล้วไม่ได้กินมายา บ้านริมคลองเนี่ยค่ะ นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่ง เฮ้ย โอ้ยเป็นเจ้าแม่แถกินหมูกระทะแม่เนื้อย่างเกาหลี เฮ้ยบ้านนี้ขายหมูกระทะบ้านนี้ขายหมูกระทะ จะขายอะไรก่อนทำอะไรตอนนี้หมูกระทะเหรอเลิศนะ โฆษณาให้โยโฆษณาให้โยเร็วๆโปรโมท ใช่ขายปลาร้าไม่ได้มันเกี่ยวกันไหมเลิศอยู่นะ เรามูฟกลับไปที่ศาลทางนู้นด้วย เราจะตีเขากลับตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมุกกลับนะคะ ค่อยๆตีครับ อันนี้ออกไป ไม่ถอกอะไร ถ้าตรงออกไปนี่ก็จะออกไปตลิ่งชันได้นะคะ ใช่ค่ะมึงหันดีๆทีนี้ อันนี้เราก็จะตีเราจะกลับน้ำกลับตรงนี้ บ้านนี้เก๋มากเลยนะ สวยปะ โอ้มีที่เก็บเรือแบบว่า สวัสดีค่ะ มีลอกยกแบบว่าไม่ได้ใช้เรือก็เอาเรือขึ้นด้วยนะ เก๋มาก พวกเรามีอะไรบ้าง อันเนี้ย นะ ที่มา คะ ของคำว่าขึ้นคาน ใช่ขึ้นคานเป็นแบบนี้ค่ะแม่ อ๋อขึ้นคานคือไม่ได้ใช้ใช่ไหม ใช่ค่ะขึ้นคาน อุ๊ แม่ ย ก็คิดได้เนาะ ต่อ จริง คายแม้ขึ้นคานอ่ะ ใครนะ รีบมีผัวค่ะ เหมือนกระทบฉันหรือเปล่าขึ้นคาน ไม่ ฝั่งโน้นค่ะ บอกสิว่าโสดอยู่ เชอรี่อร่อยมาก ในเชอรี่เหรอ กินบ้าง มากอย่าว่าสาวพายเรือหนูนะ ถึงนางจะขึ้นคานนางก็อ้วนนะ แล้วก็เตี้ยดำด้วย นี่สาเหตุหนึ่งที่ผู้ชายไม่มองแล้วนางก็พายเรือเร็วได้มาก นี่แหละคือผู้ชายไม่มองไงผู้ชายก็จะมาพายเรือนางนี่พายเองหมดเลยก็เขาเลยไม่เอาเป็นไงบ้าง ทำใจลูกก็ต้องสนุก ถ้าเจอผู้หญิงยังไม่ทักเลย ชนีก็สนใจจะมองทำแบบแม่ชนีมองผู้ชายไปดีกว่าหรอสั่งสขายจะกินเสื้อใช่ปะ รับสกินเสื้อ ได้จะมาสั่งโฆษณาช่วยด้วยโอเคนะเอาจริงไม่ได้รอเล่น นู่นไงแผ่นสกรีนเขาเต็มเลยนะ ใช่ กูเห็นละกูจะไปอยู่ด้วย โดยตัก นี่ต้นกระถิ่นริมน้ำ นี่ นะ นะคะ คะ กระถิ่นที่เราเอาไปโรยค่ะปลอดสารพิษค่ะ
สั่น รับรองด้วยไม่มีใครมาฉี่แต่ผู้อยู่ริมคลอง มันสูง เดิน มาม าก ไม่ได้ มันเดินต้องนั่งเรือใช่ไหมแม่โอ้กูหมดแล้วนี่จะมีบริการดูแลนะคะ ลุงบอกว่าพูดไม่ได้ลุงเป็นเขมรเองมาพูดลาวใส่ทำไม อ้าวเหรออ้าว2 คนนะกลับบ้านเพราะไม่ให้อภัยแล้วโอ้ย เฮ้ยกลับมืดๆเหรอ แต่ยังร่วมอีกล่ะคะรอฝนตกล่ะคะลมตกดูอากาศดีมากเลยใช่ ถามว่าอะไรน้ำใสไหม น้ำใสมากค่ะ คือ น้ำใสเลยนะเธอ เห็นปลาว่ายเลยนะคะ น้ำที่นี่ ขายค่ะเสาร์อาทิตย์ สมัยก่อนก็จะจับกุ้งกันได้ น้ำใสมากเลยค่ะ ถ้าลงไปนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยน้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นน้ำขาลง ใช่ใช่ค่ะสต๊อกขาดปลาร้าค่ะมาวันศุกร์นะ อ้ายหมาน่ารักจังเลยอ่ะ มาแต่เช้านะตัวเองไม่นะ หมาน่ารักจังเลยเนี่ย บ๊ายบายได้แล้ว ใครๆก็รู้จักนะคะเขาบอกว่าเจียวตับแตกอันนี้นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่ดังที่สุดในละแวกนี้โอ้ยวันเสาร์เจอกันวันเสาร์เจอกันเสาร์เจอกัน อันนี้ร้านถั่วแปบจ้าถั่วแปบจ้าถั่วแปบจ้า เด็กเบอร์ 2 ค่ะรับเด็ก อันนี้ถั่วแปบนะแม่ อันนี้ร้านถั่วแปบแต่แม่ถั่วแปบอยู่ตรงนี้พัดลมแต่ตัวนี้นะคะ อันนี้ร้านอะไรวะร้านขายผักปลอดสารพิษนะ แล้วก็นมค่ะนม ร้านนมด้วยแต่นมค่ะนม ในตำนาน ใส่นมหน่อยค่ะ ขายนมค่ะ อันนี้2 คนก็เป็นคู่แฝดกันนะคะแล้วนี่เขาขายนมทำไมเขาไม่เอานมให้เขาขายอ่ะ เออาจารย์เบียร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สุดสวย ตอนนี้ก็คือช่วงเย็นแล้วนะคะ ตลาดปิดแล้วนะคะ ก็คือเรามาล่องเรือกันตามตลาดปิดหลังจากที่ตสอนเสร็จแล้วนะคะ คือลมโชยดีมากเลยตอน อากาศดี นี้ มากที่นี่ชาแนลบรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีเวอร์ นอกจากจะมีมอไซค์แว้นนะคะ ก็มีเรือแว้นด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่าตลาดน้ำโซนกลางซึ่งก็จะเจอกับตะโก้ค่ะแม่หนูพูดถูกแล้วจ้ะแม่ตะโก้ยังจำแล้วตัวเองได้อ เขา ยู่ นั่ง นะ ได้ยังไงอะเรืองงมากเลยอะเหมือนจะจม เลือกแขกนะคะแล้วมาเนี่ยค่ะ 3 ตอน อันนี้ตะโก้ค่ะมันก็จะมันมืดหน่ ตอน อย ไหน ๆ นั่ นะ งก็ไม่รู้ ค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต่อไป ทำมสวยอย่างนี้นี่ก็จะมาเจอหมอ อื พี่สุด ม ๆใช่สวยคุณโฆษณาหน่อยเร็วสวยค่ะวันนี้ดูสิใส่ชุดไทยเลิศมากสวยมากนะคะร้านตะโก้อยู่ตรงนู้นอันนี้ร้านส้มตำ แต่ละแวกนี้จะไม่โต๊ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปตรงไหนนะคะตอ ไปกับศาลเจ้าแม่โพธิ์ศพค่ะ เป็นศาลที่เก่าแก่ที่สุดในละแวกนี้ และก็ทุกคนนะคะ ใช่ มาที่นี่นะคะ ก็ต้อง ต้อง มา ไหว้ ไหว้ เจ้าแม่โพธิ์ศพค่ะ ซึ่งตอนก็ไม่ประจำครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มานะคะ แต่ก่อนแถวนี้เป็นอะไรแม่เป็นทุ่งนาเหรอแถวตลิ่งชัน เป็นทุ่งนาดาเวนเดอร์ปะ ไม่ใช่รู้ต้องนาข้าว อ๋อทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาลาเวนเดอร์คืออะไร ทุ่งนาดาเวนเดอร์ค่ะอ่ะพ่อค้าแม่ค้าตลาดน้ำคลองพิวของเรานะคะก็จะมีความน่ารักตะมอตะแม่เนาะนั่งเรือตลาดน้ำคลองแล้วไม่ยมมาไม่ถึงนะคะฮัลโหล มาดูคุณลุงพายเรือ ฮัลโหลนั่งได้คนเดียวนะคะ อุ้ยเก๋มากเลยเรือแบบโบราณ เลิศมากอ่ะเลิศมากอ้าวถูกไหมวะเขาเรียกมิสแกนไหมวะ เป็นอะไรก็ดูเป็นทุกมิตร เป็นนางงามมันก็ได้ เราไม่สังกัดค่ายเนาะ ธิดาช้างก็มาค่ะ สวัสดีค่ะบรรยากาศดีวอ อันนี้นะคะ เรือท่องเที่ยวก็จะเป็นประ ส มาณ วัส นี้ ดี นะ ค่ะ คะ ข้าวสามทานอร่อย เขาเรียก สวัสดีค่ะหวยผัวเก่าทะเลนันขอบคุณมากค่ะ แล้วก็นั่งถามว่า มีสะพานข้ามคลองแบบสูงๆนี้ จะ ด้วย เป็น นะ อย่าง คะ นี้ยค่ะโอเคไม่ต้องไปไง โอเค น้ำลงนะคะ ตอนนี้น้ำลงนะคะกรมอุตุแจ้งพี่ตุ๊กแล้วค่ะ ก็คือเราไม่ได้ไปที่ศาลใช่ไหม คนจะอุโต เราไม่ได้ไปที่ศาลเนาะ ไม่ได้ไปค่ะน้ำลง ไปเนี่ยหัวเนี่ยข้างหน้านี่ไง อ๋อเดี๋ยวเราจะไปที่ศาลเหมือนเดิมเนาะ อ้าวอ้าว มองที่กว้างห่างไกลรักคนนักรักทำมาด้วยความตั้งใจเอาความรักมาให้ด้วยความมั่นคงน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนน
กันน้ำกันเห็นกันทุกทีมาสิมากัน เดี๋ยวท่านก่อนเดี๋ยวนางเป็นลมพวกนี้ไปออกรายการอยู่ มันมากเลย อ๋อไหนพัน แม่ลูกอะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอมะม่วงหาวมะนาวโหอุ้ยดกมากเลยนะคะ แล้วค่ะศาลพระแม่โพธิ์ศพนะคะ เราจะพาไปไหว้ศาลพระแม่โพธิ์ศพกัน ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นศาลพระแม่โพธิ์ศพซึ่งเป็นศาลเก่า อายุแบบว่าเป็น100 ปีเลยนะคะนี่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวห้างของเรือแวนเสียงดังมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นศาลพระแม่โพธิ์ศพนะคะ นี่นะคะ อัเป็น100 ปีที่ชุมชนตลาดน้ำคลองรัตนยมของเรานะคะ ใครมาต้องมาไหว้เนาะ มาขอพร ต้องนั่งเรือมาไหว้ใช่ไหมต่อ เย็นมากอ่ะ ใครมาต้องนั่งเรือมาไหว้เนาะ ใช่อุ้ยขนลุกเธอ อันนี้เป็นศาลเก่านะคะศาลเก่าแบบโบราณเป็น100 ปีนะคะ อยู่ตรงนี้ เป็นศาลพระแม่ ไม่ได้จ่ายไปต่างประเทศนะความหมาย เออ เพียงกินก้นสาวควาย ว่าจะขายอะไร แค่นี้โลแล้วกลับแล้ว ทุ่งนาก่อน แถวนี้น้ำใสนะ จริงๆแถวนี้ไม่แถวนี้น้ำแบบว่าแลแบบน้ำเป็นธรรมชาติมาก รถมาก อุ้ยมันเหมือนคิดถึง อุ้ยบรรยากาศ รถมาก คิดถึงบ้านเราเนาะ นอกเนาะ ลมแรงมากเลยอ่ะ เย็นๆนะมันสามารถบ้างมาเลยค่ะ เนี่ยอันนั้นเป็นต้นมะพงต้นมะพร้าวต้นกงต้นกล้วยนะคะ ชาวบ้านนะคะ คือตรงนี้มันเป็นปอดเลยคุณมาคุณจะได้หายใจเต็มปอดอ่ะ เดี๋ยวนะ เรือคันหลังนี้นะเขาจะมียาดมยาหม่องไว้ให้ต้อนรับเรานะ ไม่เขาจะเป็นเรือพยาบาล อ๋อเรือพยาบาลใช่ไหม พ แม่ วกเรานี่แหละ เก็บพวกเราเลยค่ะแม่ นี่แม่พ เดี๋ยวเราจะไปศาลพระแม่โพธิ์ศพ ขึ้น นะ ตรง คะ นี้ก่อน อัน ใช่ นี้ ไหม เป็นวัดสิริ อ๋อวัดสิรินะคะ เราจะขึ้นศาลแม่โพธิ์ศพมีเชือกมัดเรือเปล่า ใครนะแก นี่นะคะ ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ ไม่มี ไม้พายนะคะ มือหนึ่งนะคะพี่ตาค่ะ มานั่งเรือกับแม่พี่แต่กับต่อ แล้วก็ กูว่าแล้วจะรับได้กี่คนเที่ยวละคนปะ ไม้พายท้ายนะคะ พี่ตุ๊กหันมามองบกกล้องหน่อย ทีนี่ FC จะจองมานั่งเรือกับต่อทีนี่แม่พิมพ์ คนพายก็สองแล้วว่ารับเที่ยวละคนเที่ยวละพันปะ แล้วก็มากับคุณหมอนะคะ ค่ะหมอเพชร แล้วก็นี่นะคะอ๋อไม่ใช่คนเรือนะคะ คือแม่พิมพ์ใจเองค่ะ กูยอมนางมาก แล้วก็ราชินีส้มตำนะคะ จ้าไม่ได้เอา เจตอกแตกค่ะ อุ้ยชนพี่ตา นะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงศาลเจ้าแม่โพธิ์ศพแล้วนะคะ เราจะเข้าไปไหว้พระแม่โพธิ์ศพกันนะคะ แกไหว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะถาม ขอโชคขอลาบขอแม่ขอแต่ของดี ใช่ถูกต้องแม่ ๆขอทุกอย่างนะแม่ขอทุกอย่างไม่ได้ลูกนะแม่นะ นี่ยังไงวะคุณแม่ค ข รั อบ ทุกอย่างที่เราขอได้เปิดมาใช้เลย ก็ เผื่อหนูด้วยนะ คุณแม่ครับก็ของคุณแม่พิมพ์ใจเมื่อวานเลยนะคะไม่ได้ขอทุกอย่างขอหมดเลยนะคะแต่คุณแม่เนาะ แต่แม่ทำดีลูก นะคะ หนังจ้วงใหญ่เลยอ่ะ เพราะว่าคนที่เขามาเที่ยวอ่ะเขาจะไม่มีการบอกไงว่ามีแม่โพธิ์ศพ เออ ไม่มีการทำเขาพายอะไรกันใช่เขาพายเรือนะ ต้องบอกนะว่าคนที่มาตลาดน้ำที่เนี่ยต้องมาไหว้ต้องได้มาไหว้ที่นี่เนาะ นี่ไม่ใช่วัดที่มี จะบอกว่ากูยังไม่เคยมาเลย แล้วก็เนี่ยมีเทพทันใจที่ขอหวยแล้วถูกหวย อ๋ออย่างปลอดภัย เพื่อลงเรือลำนี้ นะคะ เรียกว่าเข้าใจคำว่าลงเรือลำเดียวกันเข้าใจไหม เป็นอย่างนี้น่ารักยังเลยอ่ะ แม่เขาดิ โอ้คุณยายบอกมือหน่อยค่ะ คุณยายทำไมเรือน่ารักอย่างนี้หนูจะนั่งได้ไหมอ่ะ แต่หมอแต่แม้แบบพายคนเดียวเนาะน่ารักเนาะหันสิคะหันอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งโอ้โหนึกว่าเพื่อนกูจะขึ้นทิฟฟานี่ อ้าวก็เลิศประหลาด ตังหูนี่ซื้อเองเอฟซีซื้อมาให้น่ะ FC ซื้อมาให้ โอ้โหสวยนะแก มันจะกระท้อนไหมเนี่ย ตังหู ไม่ สว หนัก ย ด้วยนะแก ใช่นั่นคือต้นจากนะคะเห็นไหมคะ แล้วก็มีลูกด้ว แล้ ยว ต้นกระทุ่มข้างบนนะแล้วก็มีมะละกอ อะไรวะ พ่อตายเข่ง อ๋อ
ราชินีส้มตำเงินล้านแห่งรุ่มน้ำรำประโดมตลาดน้ำพันละมะยมค่ะมีแล้ว ถ่ายเร็วเล่น เราไม่ได้ขอเลยนะแม่เมื่อกี้เราเป็นคนดี พี่น้อย อ้าวอะไรไม่ได้ชาวเรือ ถอยหลังมาดิถอยหลังมาดิถอยหลังมาพี่ดิ ไปไหนกันลูกเด็ก มันชื่ออะไรวะหมาตัวนี้นะวันนั้นมาก็เจอ คนมีอันจะกิน อันนี้นะคะเป็นร้านค้านะคะ ริมคลองนะคะ คนสมัยก่อนก็จะนั่งเรือนะคะ มาซื้อของที่ร้านของชำอย่างนี้นะคะ คนที่นี่นะคะก็คนที่นี่ก็ยังใช้แบบวิถีชีวิตแบบริมคลองอะค่ะ สัญจรแบบไปบ้านนู้นบ้านนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังพายเรือไปอยู่นะคะ เราก็จะเห็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านค่ะ แล้วหนุนบ้านใกล้ๆบ้านพวกแบบไอ้นี่ตอนนี้ก็ได้พูดแล้วก็เลยพูดกับคนรู้จักว่าอ๋อนะไม่ถึงอ่ะสิ่งแรกที่เห็นคือหัวเรืออันเดียวว่าให้คนเราขึ้นแต่เชื่อไหมตอนแบบพานขึ้นนั่นเป็นคนพา เครียดค่ะเครียด ป้าสาว ก็เลยบอกเลยว่าทำดีนะทำดีทำไม่ดีทำบุญให้ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะต่อก็พามาล่องเรือนะคะ ซึ่งเริ่มต้นจากร้านตลาดน้ำของเราคือโซนต่อเองนะคะสำหรับต่อวันนี้ได้อิ่มบุญนะคะ พามาไหว้ศาลพระแม่โพธิ์ศพนะคะเป็นสิ่งที่ตลาดน้ำของเรามายมและทุกคนแล้วก็แขกนี้นะคะ มาสักการะบูชาศาลพระแม่โพธิ์ศพค่ะ แล้วก็นะคะระหว่างรอนะคะส้มตำของต่อนะคะ สามารถมาลงเรือของเราได้นะคะ เรามีเรือพายบริการนะคะบรรยากาศของหมู่บ้านริมสวนมาดูวิถีชาวบ้านของตลาดน้ำพระมะยมว่าเขาดูอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต่อก็ต้องกล่าวเอาคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คืนนี้ที่วัดค่ะ วัดอินทราวาสนะคะ ไปเวียนเทียนกับต่อแม่พิมพ์ใจชีนี่และพี่ตาและพี่ตุกันนะคะ สวัสดีค่ะแล้วรัดค่ะแล้วรัดค่ะ รถสวยเนาะ เต็กเหอะจากพี่เต็กสวยมากเลยอะ ต้นไทรสวยมากเลยอ่ะ สนุนโดยน้ำปลาร้าเจ๊ต่อค่ะ มี1 ขวดคู่บ้านนะคะ แค่เขย่าก็อร่อยค่ะเราอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนซื้อไปชิมดูได้นะคะ สามารถสั่งกับตัวแทนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะคะ